ซาลาสุจิปุริเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่หยัง มื้อนี้คือเงียบแท้มนุษย์หายไปไสหมดเดอยู่หั่นตัวหนึ่งเล่าเบิ่งเศร้าๆเว้ยเป็นหยังเล่าคือเศร้าก ะย้อนโควิด19เฮ็ดให้เราบ่ได้ไปหาหมู่ อยากชวนลาวมาเล่นกับเฮาบ่สวยให้เรามีความสุข สร้างกับมนุษย์เป็นหมู่กันได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าห้องแม่ เฮ้ยมนุษย์สายมานี่เห็นเจียกับโซ่อยู่โต๊ะบอเข้าไปนั่งไกลๆมันแล้วจับโซ่ขึ้นมาฝั่งคำสั่งจากค่อยขีดซ่องเซนตังขนานกันลืมเข้มขีดเส้นโค้งให้ใหญ่อยู่ด้านลุมเพิ่มซ่องจุดใหญ่ในเส้นโค้งและก็ขีดลายๆเส้นนอนระหว่างซ่องเส้นตังเฮ็ดให้เข้มสร้างผิวปากได้บ่เจาะซ่องหูอยู่ข้างถึงตัดออกจากเจียบ่ให้ทึกเส้นซ่อและมือตัวเองวางนั้นไว้เอาเจียมาอีก4แผ่นซ้อนเข้ากันและวางมือข้างหนึ่งใส่ดีหลายคีดมนใหญ่อ้อมมือที่วางไว้ตัดตามเส้นและให้เจีย4แผ่นซ้อนกันแน่น
กวดเบิงว่าได้4วงมนเท่ากันวางไว้2คู่คอยขอลินกีตาร์เด้อ เอากะลัฟเฟอร์มาเพื่อหยิบเจียมหมุนซ่องแพนให้เป็นกระเป๋าจงข้างหนึ่งเป็นปากกว้างพอให้หยัดมือเข้าได้แบบทุ่งมือเฮ็ดแบบเดียวกันกับอีกคู่ลองหยัดมือเข้าเบิงพอดีบ่เอาเส้ามาแล้วคีบวงหมุนใหญ่ใส่ซ่องเจียมหมุนเอาเจียที่แต้มทำอิฐมามัดเสือกใส่หูที่เจาะกันเลยเจ้ามักเปียโนบ่ข่อยฮักเปียโนมัดแล้วก็ตัดเป็นเส้นไว้ เส้นข้าวเปียกหรือเส้นข้าวปุ้น เส้นเสือกธรรมดาได้ซ่องข้างแล้วก็มัดใส่หน้ากากที่เจ้าใส่เลยหยัดมือซ่องข้างที่สวยงามของเจ้าเข้าในท่งเจียระวังขาดระวังขาดระวังขาดใส่แล้วยกมือซ่องข้างขึ้นแนบใส่หู
เกี่ยวกับงวงสร้าง เจ้าฮู้บ่ว่างวงเฮาสามารถยกเครื่องหนัก300กิโลได้หรือสำมักพร้าว200หน่วยพุ่นใด และง่วงก็ใส่เป็นฝักบัวได้นำเย็นสบาย หูของสร้างเฮาใหญ่หลายเฮ็ดให้เฮาได้ยินไกลฮอด10กิโลเมตรพุ่นเด้เจ้าฮู้บ่สร้างมักเล่นกีฬาหยังเขียนคำตอบของเจ้าลงในคอมเมนต์เลย เมื่อเราเป็นสร้างคือเฮาแล้วลาวกับเฮาก็ลิ้นนำกันได้ จังใดง่ายบ่เฮ็ดได้บ่ ถ้าเบิ่งวิดีโอใหม่และมาลิ้นน้ำกันอีกเด้อ สำหรับตอนนี้พวกเขาขอกล่าวคำว่า สบายดี ลาก่อน